นไม่กลัวติเช่นเน้นทาผู้คนด่ามาแต่ก็ไม่เคยสนใจไอ้ผลประโยชน์เปรียบดังเหมือนน้ำไหลยั่วกิเลสยั่วใจยั่วน้ำลายกามมาผู้คนเขาด่าหาว่าเป็นคนเลวแม้จะดิ่งลงเหวแต่ก็ยังมีหน้าตาทรัพย์สมบัติกองใหญ่ไอ้ที่กองเข้ามาจะฆ่ากัญชาหรือว่ายาบ้าไม่เคยใยดีพอถึงเวลาอีกตอน4 โมงเย็นทุกคนเล็งเห็นความดีที่มากมายจะเคยโดนด่าหรือโดนไล่ฆ่าจนเกือบตายเป็นคนดีสุดท้ายอีกตอน4 โมงเย็นก็ตายไปแล้วก็เอาไปเผาไอ้ที่หลงมัวเมาก็ใช้กรรมใช้เวรผู้คนเขาด่าว่าเป็นคนเนื้อเด่นพยายมเล็งเห็นไม่ละเว้นพ้นเวรกรรมหยุดการทำลายให้เด็กมันเห็นตัวอย่างเยาวชนรอบข้างได้รับผลการกระทำผู้คนทั้งหลายขออโหสิกรรมเวลาจดจำคนดี4 โมงเย็นก็ตายไปแล้วก็เอาไปเผาไอ้ที่หลงมัวเมาก็ใช้กรรมใช้เวรผู้คนเขาด่าว่าเป็นคนเนื้อเด่นพยายมเล็งเห็นไม่ละเว้นพ้นเวรกรรมอาศัยเชิงตะกอนไว้เป็นที่นอนพักพิงมันเป็นเรื่องจริงไว้นอนแน่นิ่งให้เห็นโฆษกประกาศความดีไม่วางเว้นหมดทุกลำเค็นความชั่วละเว้นอีตอนตาย4 โมงเย็นครับพี่น้องอีตอนยังไม่ตายไม่เห็นมีใครชมว่ามันดีเลยวะเรื่องของคนหัวล้านเขา